그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 물을 붙여요 비밀의 나만의 초콜릿 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요 비밀의 나만의 초콜릿 อันนี้หน่วยอาจจะขับพูดไปแล้วเรื่องหน่วยแล้วก็เรียนถามอาจารย์พี่ว่าคุณไว้หนึ่งไปค่ะไปแล้วค่ะเขาไปแล้วทุกคนเข้ามาแล้วค่ะเข้ามาแล้วค่ะแต่หมอนะนุ่มผมกับนี่ดูน้องดูหมาเราก็ได้แยกกับเพื่อนแล้วลิฟต์ลงลิฟต์ของเราก็เยอะรอขึ้น MRT กันทุกค
คนคะคือเหนื่อยมากนี่ก็คือของที่เราได้กันนะคะตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้วนะคะซึ่งเหนื่อยมากเดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าเราซื้ออะไรบ้างนะคะแรกนี่เลยน้องหมาอันนี้เราฉีดแอลกอฮอล์แล้วนะแล้วก็มีกล่องค่ะกล่องใส่ของแล้วก็มีหอมวางไว้ตามจุดในห้องแล้วก็เข้าจมูกแล้วก็แล้วก็อันนี้น่ารักมากอุ้ยแต่เหมือนจะต้องซื้อถ่านมาใส่ใช่อันนี้ไม่น่าจะมีเป็นนาฬิกาเล็กๆแล้วก็มีถาดรองแก้วนะคะแล้วมีกล่องเหมือนกันอีกหนึ่งอันนี้กะจะซื้อมาใส่แปรงสีฟันยาสีฟันอันนี้เป็นแจกันแล้วก็จะใส่ดอกไม้แล้วก็มีตัวถาดความจานแล้วก็ที่สำคัญที่อยากจะไปซื้อที่สุดก็คืออันนี้เป็นตะกร้าผ้าเราอะมีอยู่แล้วแต่ว่าเราซื้อมาตั้งแต่ตอนเข้าหอใหม่ๆตอนปีนึงซึ่งมันพังความจริงอะมันทนมากเลยนะแต่ว่าคือยัดผ้าหนักเกินไปนั่นแหละมันก็เลยทำให้น้องอะขาดอย่างนี้เลยโอ้โหมันขาดมาถึงนี่แล้วนั่นแหละค่ะทุกคนซื้อมีเป็นเซรั่มของอีสกินนะคะแล้วก็อันนี้คือน่ารักมากน้องเลมอนเป็นแบบล้างหน้าโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเหนื่อยมากๆแล้วก็จะไปแล้วนะคะ